เดียวจะเกือบไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้จะต้องวิ่งไม่ต่ำกว่า9 วินาทีต้องมีเลข8นะฮะเอาชัวร์ไว้ก่อน ทรงเดียวกันทุกคันก็ทำเฟรมจากที่เดียวกันหมดเลยเพราะว่า มันเป๊ะหมดทุกคันเลย เจมนสั่งลุยครับนี่ครับเจมนนี่ก็เป็นแฟนของทีมงาน XO นะครับแฟนของคุณเชษทำงานคอลเซ็นเตอร์ซึ่งก็จะโทรไปแจ้งท่านนะครับว่าท่านติดหนี้นะครับไปท่านไปหน้าตู้ ATM นะครับไปโอนตังค์นะครับพี่แว่นครับพี่มาดูแข่งรถหรือพี่มาทำอะไรครับหน้าเศร้า เพื่อนบังคับมา หมายเลข18ครับคุณเป็นเอกเพ็งวันจากเกียร์เซอร์วิสอัลฟาเทคดักเรซิ่งทีมนี่ครับส่งเอกเพ่งวัน ส่งให้ดูสลากแล้วนะครับให้กูปลดแล้วนะ ชากเล่นได้ ไม่ได้ไปเข้าสเตจผมชอบรถแจ็คที่มันมีตะคอกตะก้ออย่างเงี้ยเป็นคอกอะ คอกเพชร คอกกับตะก้อรวมกันก็เป็นตะคอก ตะคอก ได้เสียวครับ เอาเท่าไหร่อ่ะ 8.7 อุ้ย 8.1 เลยครับ 8.11 ครับแบบนี้ tomorrow ไม่เจอเป็งเอกเพลงวันครับ โอ้โหนี่ตอนนี้เร็วที่สุดนะฮะ เก็บรถยาวๆครับ เร็วที่สุดในรุ่นอย่างไม่เป็นทางการ 8.118 ครับเป็งเอกเพลงวันดูออกตัวอีกทีครับโอ้โหดีมากอะ เกาะมากเลย แรงม้าลงพื้นหมดเลยนะฮะ ครับผม โอ้โหแล้วเป๊ะมาก นิ่งอ่ะดูดิรถนิ่งมากเลย ตรงเป็นไม้กระดานเลยอะ